นับตั้งแต่มีการเปลี่ยนมือผู้สร้างจากตระกูลบ็อกเคลีมาสู่มือของ Amazon กระแสความคาดหวังในหนังบอนด์เรื่องใหม่ก็กลับมาร้อนแรงอีกครั้งและความเคลื่อนไหวของเพียร์ส บรอสแนนในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ได้จุดกระแสให้เกิดคำถามหนึ่งขึ้นมาว่าเขากำลังจะกลับมารับบทเป็นเจมส์บอนด์อีกครั้งหรือไม่เมื่อช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเพียร์ส บรอสแนนได้โพสต์ภาพบนสื่อโซเชียลอย่าง Instagram ของเขาซึ่งเป็นภาพที่เขาสวมชุดทักซิโดอันเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของเจมส์บอนด์และโพสท่าคู่กับรถยนต์ซีดานสุดหรูอย่าง BMW Series 7 ซึ่งเป็นหนึ่งในบอนด์คาร์ที่บรอสแนนเคยขับมาแล้วในหนังเรื่อง Tomorrow Never Dies ปี 1997 แม้ในความเป็นจริงเขาอาจจะแค่อยากถ่ายรูปและโพสต์ลงสื่อโซเชียลแบบที่ดาราคนอื่นๆทำแต่เมื่อเห็นรูปนี้แล้วผมเองก็อดนึกถึงช่วงเวลาที่เขารับบทเป็นบอนด์ไม่ได้จริงๆครับนี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมคิดขึ้นมาเองว่าหรือบอสแนนกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับเราอยู่กระทั่งเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ายรถยนต์สัญชาติอังกฤษอย่าง Aston Martin ก็ได้โพสต์ภาพลงสื่อโซเชียลซึ่งเป็นภาพการหวนกลับมาพบกันอีกครั้งในรอบ 20 ปีของบรอสแนนกับ Aston Martin Vanquish ที่เขาเคยขับในหนังบอนด์เรื่อง Die Another Day ปี 2002 โพสต์นี้แหละครับที่ทำให้ใครหลายต่อหลายคนต่างสนับสนุนให้บรอสแนนกลับมาเป็นบอนด์อีกครั้งเพราะเห็นได้ชัดว่าแม้เขาจะมีอายุราว 71 ปีแล้วแต่เขายังคงดูดีและดูแข็งแรงสมวัยการจะแสดงหนังแอคชั่นหรือกลับมารับบทเป็นบอนด์อีกครั้งดูจะไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาเลยแน่นอนว่าบรอสแนนเองก็ถูกสื่อถามถึงเรื่องนี้เช่นกันซึ่งเขาก็ตอบอย่างตรงไปตรงมาว่าผมจะไม่สนใจได้ยังไงล่ะแต่มันเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนในตอนนี้มันเป็นความคิดและความรู้สึกที่ค่อนข้างโรแมนติกแต่ผมคิดว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปควรปล่อยให้คนอื่นทำจะดีกว่าดังนั้นถ้าเราลองวิเคราะห์คำตอบของบรอสแนนจะเห็นได้ว่าเขายังคงพร้อมและยินดีจะกลับมาเป็นเจมส์บอนด์007อีกครั้งถ้าหากว่าเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นจริงแต่ยังไงก็ตามเขาปรารถนาที่จะให้บอนด์เป็นคนรุ่นใหม่และเป็นคนที่เหมาะสมมากกว่าโดยส่วนตัวผมมองว่าการเล่าเรื่องของบอนด์ในวัยเกษียณเป็นอะไรที่น่าสนใจไม่น้อยเพราะเราจะได้เห็นมุมมองการทำภารกิจแบบคนวัยเก่าที่มากด้วยประสบการณ์รวมถึงการเผชิญกับความจริงของร่างกายที่ไม่ได้แข็งแรงและสมบูรณ์เท่ากับตัวเองในวัยหนุ่มในอดีตที่ผ่านมาก็เคยมีความพยายามในการจะนำเสนอเรื่องราวของบอนด์ในวัยเกษียณมาแล้วแต่มันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริงแต่ถึงยังไงก็ตามแนวโน้มที่บอนด์จะเป็นคนรุ่นใหม่ดำเนินเรื่องราวไปพร้อมกับยุคสมัยที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องก็ดูมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้มากกว่าพวกเราในฐานะแฟนหนังจึงต้องรอคอยและติดตามความคืบหน้ากันต่อไปครับณตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอกับแฟรนไชส์หนังเจมส์บอนด์ซึ่งเราก็คาดหวังว่า Amazon จะนำพาแฟรนไชส์นี้ไปสู่ทิศทางที่ดีและที่ควรจะเป็นแล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาร่วมพูดคุยกันได้เลยครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ